ที่ไปจะสงบตั้งใจสร้างจะเข้านี้โอ้ก็แค่ดังนี้ที่ว่าคือวันนี้เป็นวันพระเป็นวันศีลซึ่งเป็นนี่ของเจ้าพุทธผู้ที่มีศรัทธาและอุตสาหะทำบุญทุนทานหรือมารักษาศีลตามประเพณีสำหรับวันพระก็ถือว่าเป็นวันสำคัญสมัยครั้งพุทธกาลมีภารกิจน้อยใหญ่ขนาดใดก็พยายามเสียสละออกมาประพฤติปฏิบัติต่างก็ดีให้เกิดขึ้นในจิตใจตัวเองคือสิ่งทำเนี่ยเป็นครูเป็นของที่ยิ่งทั่วชีวิตของเฮาซึ่งพระพุทธองค์คนเนี่ยประพฤติปฏิบัติคนขั้วว่าจะรู้ถึงเรื่องต้นเป็นจริงต่างๆในมอบว่าเป็นมรดกตกทอดมาเป็นถึงพวกเฮาสำหรับพระพุทธองค์คนเป็นถึงเจ้าฝ่ามหากษัตริย์เนี่ยเสียสละออกมาบำเพ็ญพรตพรหมจรรย์ประพฤติปฏิบัติคนขั้ววิสัยถึงวิถีชีวิตของคนให้รู้จักคนเป็นอยู่คนเป็นมาตลอดถึงคนเป็นไปในชีวิตของตนนี่สำหรับผู้ปฏิบัติหน้าพูดถึงสิ่งท่านบริวารทรัพย์สินเงินทองอันนี้มากไม่กายกล่องเราถามบรรดาพระกระไรแต่แล้วคนเสียกล่าวหมดออกไปประพฤติปฏิบัติธรรมเสียสละอย่างเป็นแดดเรียกว่าจะเอายิ่งก็ชีวิตตัวเองเพื่อร่วมเพื่อตายเลยถึงอะไรก็ตามเพื่อคนกลัวถึงความเป็นจริงในเรื่องชีวิตความเป็นมาของมนุษย์ของสัตว์ต่างๆในโลกเมื่อว่าจะโลกตลอดจนถึงในสามโลกกระทะคือเป็นสิ่งธรรมเนี่ยเป็นของละเอียดเป็นของอ่อนเป็นของที่มันไม่รู้เรียกว่าเป็นนามธรรมสามารถที่จะจัดแจงแจกจ่ายชีวิตของสัตว์ให้เป็นไปสูงต่ำๆได้อย่างเต็มที่กรณีการจะทำเกิดขึ้นคืออย่างคนเฮาที่เห็นกันในระยะปัจจุบันต่างคนก็ถึงแม้ว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นตระกูลเดียวกันแต่มีการต่างกันอยู่บ่น้อยก็ได้ผู้ที่มีชีวิตจิตใจดีมีปัญญาเฉลียวฉลาดก็มีบางคนก็เป็นคนงงบ่ปัญญาศึกษาได้ก็บ่เข้าใจเรื่องเลยแล้วแต่ไม่นำบางคนก็ลูกพันสังขารก็บ่สมประกอบมีตาหูจมูกลิ้นกายใจคือคนแต่ว่าใส่บ่ได้ก็มีบางคนเป็นคนหูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดใส่บ่ได้ตามหน้าที่ของมันซึ่งเราเนี่ยจะเป็นมาจากการกระทำด้วยกรรมซึ่งเขาได้กระทำมาจะปุเรศชาติปุเรศสั่งแบบใดก็ต้องได้แบบนั้นของไม่มีแบ่งคนอื่นมาเลยเป็นของตายตัวเป็นของเฉพาะตัวถึงแม้ว่าเขาจิตตำหนิที่โทษตัวเองว่าเป็นลูกนั้นวิธีนี้ก็ตามที่แก้ไขดัดแปลงปรับปรุงไม่ใช่ก็พออย่างไรจะต้องเป็นไปตามสภาพของคนนั้นแต่บางคนเขาเกิดขึ้นมาจะมีการตั้งกันบางคนเกิดขึ้นมาเพราะท่านพระวันก็ตายไปก็มีบางคนก็ตายเมื่อจะไม่ทันก็มีบางคนปีก็ไปกันไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆบางคนก็มีอายุมันได้80-90 ปีเป็นอย่างนี้สมัยแต่ถึงว่านี่จะเป็นเมื่อโดยบุพกรรมมันเก่าซึ่งเขาจะทำมาจะบูรณาชาบางคนเกิดขึ้นมาแล้วแต่เป็นคนมันมีที่สุดมีฐานะคนเป็นอยู่ดีบางคนก็พอต่างๆบางคนก็คนอื่นเดียวอยากที่ทุกข์เนี่ยนักเขาจะล้มขอท่านกันนี่แต่คนเฮาโลกปัจจุบันเนี่ยจะยิ่งเป็นหนีเป็นสินกันหน้านะพอกันบางคนจะมีจะทับซ้อนแก้ก็ได้จะดีไปทั้งอื่นนักเขาจะแก้ปัญหาประสบหาจะของตายจะบุ้งด้วยอย่างแต่เรื่องต้นเป็นไปได้รูปการต่างๆอย่างที่ทำมาแหละซึ่งเรานี่เป็นมาจากบุพกรรมมันเก่าซึ่งเขาจะทำมาแ
ผู้ได้ทำบุญทำกุศลหลายแต่ที่ส่วนที่จะต้องสนับสนุนหลายผู้ได้ทำบาปทำกรรมซึ่งเป็นของไม่ดีแต่นำให้ผลกันด้วยตลอดฉะนั้นพระพุทธองค์พระเจ้าได้เทศน์ไปแล้วมาสวรรค์ก็มีนรกก็มีภูมิของบรรดาสัตว์ต่างๆมันมีหลายแบบหลายภพหลายภูมิสำหรับร่องรับชีวิตคนเป็นอยู่ของคนถึงมีกิริยามารยาทต่างกันผู้ที่มักทุกข์ต้องจะไปสู้ที่ทุกข์ยังอบายภูมิพวกนรกพวกเปรตพวกอสุรกายที่วัดอันนี้ก็เป็นโลกอันหนึ่งสำหรับร่องรับชีวิตของผู้ที่ต้องการแบบนั้นผู้ที่มาเป็นมนุษย์ก็ยังพวกคนเท่าอย่างมนุษย์ก็มีหลายระดับอย่างทำมาเลยผู้ที่สร้างคนดีก็เลยเป็นคนดีสร้างคนดีก็ไปทำเรื่องของบ่ดีเห็นกันได้หรอกตัวโลกปัจจุบันผู้ที่ต้องการจะเป็นผู้สู้ขั้นสูงเป็นพระเทวดาเป็นผู้พิเศษอยู่ในวิมานกินเครื่องทิพย์เป็นอาหารพวกเรานั่นกับนั้นเป็นเครื่องอยู่ของผู้ที่ดีแต่พุทธปฏิบัติดีก็จะไปสู้ก็สุขสวรรค์ก็มาเข้ามาสักพระเป็นสีเต็มไปด้วยความสุขความมุ่งหมายของตนหรือผู้ที่อยู่สูงเลยก็นั่นก็ได้ยังพวกพรหมโลกพวกอรูปพรหมตลอดจนถึงสวรรค์นิพพานจนถึงพระนิพพานแต่ยังไม่มีเป็นโลกที่ค่อยร่องรับมนุษย์ทั้งนั้นสำหรับจิตวิญญาณผู้ที่ต้องการพ้นงามความดีต่างๆแต่ผู้ใดทำไม่ดีก็ไปตามหน้าที่ของตัวเองที่ทำนี้ผู้อื่นไม่ได้ต้องทำนี้ตัวเองที่ทำนี้ที่ดราม่าดาเนี่ยที่ง่องว่างว่านต่างๆไม่ได้ฉะนั้นเป็นเรื่องของเขาอีกแต่ถ้าจะว่าเขากินของอะไรมันก็ต้องในรสชาติแบบนั้นต้องการเข้มกว่าตัวเมื่อต้องการจะตามจะหาเขาไปเอาเกลือมากินมันก็เข้มเลยธรรมดาแต่ว่าต้องการของผมจะว่าเอาสิ่งที่มันขมมากินมันก็ขมเข้าไปเลยขมคนอื่นของเทศของว่านี้ต่างๆเหมือนกันมั้งนี่เรียกว่าเขาทำแค่นี้เลยก็ทำได้แค่นี้นั่นดังนั้นพระพุทธองค์เป็นจังจัดแยกไว้ไม่กรรมสกมนิกรรมท่ายโทกรรมโยนิเป็นหน้าที่ของเขาโดยเฉพาะผู้ที่สร้างกรรมดีก็นั้นบ่อยากได้มันก็ได้ของดีทางบุญทางกุศลบ่อยากได้มันก็ได้ผู้สร้างจะบาปจะกรรมอยากได้บุญมันก็บ่ได้เพราะมันก็หลายอย่างคล้ายๆกับว่าเขาเอาของมากินยาติตามมาแล้วดังนั้นพระพุทธองค์คนนี้พระมหากรุณาเมตตาได้หรือได้วางธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ไว้เพื่อเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงพวกเขาถึงแม้ว่าพระพุทธองค์เข้าสู่พระนิพพานไปแล้ว 2,530 กว่าปีแล้วธรรมะทั้งหลายแหละแต่ยังเป็นของจริงอยู่ตลอดกาลไม่ได้ขาดตกบกพร่องมีครบครันบริบูรณ์หมดถึงแม้ว่าที่นี่ความรู้ความรักหลายอย่างโลกปัจจุบันเรียนวิทยาศาสตร์การงานการที่จนเป็นด็อกเตอร์ปริญญาจะอะไรก็ตามเมื่อเราพิสูจน์แล้วก็ยังเป็นของจริงอยู่นะโดยเฉพาะกฎหมายบ้านเมืองกฎหมายอาญาแพ่งพาณิชย์ต่างๆก็เอาไปจัดธรรมะของพระพุทธองค์มาสอนกันเลยเพื่ออยากให้โลกทั้งหลายมีความปฏิบัติจริงธรรมแต่ในฐานะที่เป็นมนุษย์ของเรา โดยมากเป็นเพียงแค่รักษาศีล 5เท่านี้มันก็ดีเลยรักษาให้ได้ศีล 5 ข้อ 5 สิกขาบทเท่านั้นผู้ได้รักษาได้ก็จัดว่าเป็นมนุษยธรรมมันเป็นธรรมะของมนุษย์ผู้ได้รักษาบ่ได้ก็เรียกว่าตกจากมนุษย์ไปเลยจังตัวปานะนี่หมายถึงว่าการไปทำลายชีวิตของผู้อื่นตลอดถึงตัวเองตลอดถึงบรรดาสัตว์ตัวไปถ้าหากผู้ใดหมดเป็นเลยจะมีเมตตาสงสารเกิดขึ้นในจิตใจมีความเห็นความละอายแก่ใจมีความสลุมเกรงกลัวหวาดเสียวต่อบาปเรียกว่าโอตปะธรรมแค่นี้ก็นับว่าดีหลายเกิดให้ชาติรุ่นเฮาก็สิเป็นผู้ที่มีอายุมันยืนจะมีคนนับหน้าถือตามีปัญญาเฉลียวฉลาดหลายอย่างแต่ว่าโดยมากคนเฮาบ่ได้ถือว่าความดีความบ่ดีเอาความชอบใจตัวเองเป็นหลัก
คนเดียวว่าทำไปตามอารมณ์มักจะได้ก็ว่าไปสัตว์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมเป็นอะไรก็ตามเอาข้มได้เป็นเกณฑ์เอาข้มใจเจ้าของชอบเป็นเกณฑ์เอาให้มันถือใจเจ้าของว่าให้มันถือทำส่วนธรรมะเป็นกันกองเลยพอดีเลยแต่ผู้ใดประพฤติปฏิบัติก็จะได้ผลนั่นแหละมันจะไม่ได้บังคับไม่ได้พบที่พบเห็นแหละแต่ผู้ใดอยากพลาดเมตตาสงสารตัวเองผู้สงสารตัวเองเนี่ยก็ต้องพยายามประพฤติปฏิบัติสิ่งทำแต่ตอนนี้ผู้ประพฤติปฏิบัติหลายโดยเฉพาะเมืองไทยแต่ถ้าไปเมืองอย่างอื่นเลยมากเพราะว่าสนใจในเรื่องพุทธศาสนานับถือศาสนาของเขาตั้งหักแล้วพวกคริสเตียนพวกมหามัตของถืออิสลามเนี่ยน่าประการหลายแบบหลายร้อยศาสนาตามลัทธิเรื่องลัทธิแขกมันไปแล้วหนึ่งพวกที่จะล่มสลามแต่แล้วพอได้คำนึงถึงข้อจริงเอาถือพระเจ้าเป็นหลักแต่พุทธศาสนาโดยมากมันหนาแน่นหรือเป็นหลักเป็นแรงในเมืองไทยเขาเนี่ยเป็นออกเป็นน้อยนิดเดียวหรือแม้ว่าที่พระไปเผยแพร่ศาสนาอยู่ทั้งประเทศต่างๆเดี๋ยวมาเขาก็ไม่ใครสนใจเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขาหันเขาถือมาแล้วสักหลายตัวคนมาแต่นั้นธรรมะขององค์พระองค์เป็นศาสนาประจำชาติว่าไปเขาติดใจจะเป็นของประจำโลกอยู่เลยเพราะว่าไปตามหลักต้นจริงว่าไปตามหลักสัจธรรมแต่นั้นมูคนเท่าที่เห็นกันอยู่ระยะนี้มองเห็นกันก็หัวกันมาพูดได้สั่งบาปสั่งกรรมมากน้อยหลายทำสูงขึ้นเลยแค่ยังที่เขาเห็นจิตเป็นกันอยู่เสมอแต่โลกสมัยนี้จะมากมันนักในการแสวงหาอาชีพในการหาอยู่หากินเนี่ยแค่ที่หาอยู่หากินเดือดปากเรื่องท้องนี่ก็พอแห้งเลยแล้วอาศัยพวกรัฐบาลเข้ามาคอยเยือนหน้านับประกาศแค่ถึงขนาดนั้นแต่ยังงดรถอยากยืมเหรียญกันอยู่ที่พระพุทธเจ้าห้ามจะเลยบ่ได้ฟังเสียงเราทำไปเลยเสือหรือว่าเสือว่าจะมันต้องทิ้งวิ่งเล่าคนเดินทางอะไรก็เปรียบกันอันนี้คนห้ามไปหมดแต่แล้วห้ามที่กันอยู่บ่เท่าพาคนจะพาบ่เท่าว่าเขาได้รักของสิ้นหาหมดของเราอยู่เราร่วมกันแต่ในข้างดีเป็นคนสั่งสอนไปแล้วโดยมากหาคนที่ให้ทำทั้งนี้ปัญหาที่เขาได้สั่งเป็นกฎหมายไว้แต่เกี่ยวกับคนก็นับถือพระพุทธศาสนาว่าคำสั่งคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์นี่อย่างตัวที่น่านี่ก็ได้ตบพ่อที่ทิ้งหนึ่งเล่าคนไปรวมมาเปลี่ยนเอาหลายอันท่านประกาศปัญหาไม่ได้ว่าจะไปเอาของผู้อื่นถึงว่าเขาจะของให้ยินดีเจ้าของที่หาได้ของเขาหาได้แล้วก็แท่งแล้วก็หวงเพื่อที่ประโยชน์ของเขาเขาหาไม่ได้เขาจะไปหาแล้วตบพ่อเขาไปเลี้ยงไปทิ้งเขานักเขาไม่ให้ขายจะเอาของไปละอันท่านเนี่ยอันนี้เขาเป็นเจ้าหามในมัดแก่ละแห่งคำยังสั้นเลยมันมาถามมันว่าถือศาสนาพุทธว่าถือเขาไม่เห็นสมบูรณ์ตัวกรรมนี่เคยยิ่งไปกันแบบนี้สมัยรวมเยอะไปเรื่องหนอกเรื่องหน้าเรื่องไข้เรื่องอะไรตอนนี้นักต่อจะเป็นโรคอีกเนี่ยกันเหมือนเรื่องถือว่าอันท่านเนี่ยเรื่องของนี่มันกฎหมายจะห้ามบ่ฟังทรัพย์สินท่านจะห้ามบ่ฟังเลยนักต่อเทวดาเขาจะเอาโลกมาใช้โลกเนี่ยแก่ว่าหายไม่ได้จะตายก็ตายอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนน้อยเดี๋ยวมันสุขทุกข์ว่าใครอยู่แต่พูดถึงอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวว่าเป็นตัวบาปตัวบาปทำไปตามอารมณ์ของตัวเองเมื่อละเอียดขาดขันว่านะผู้ถึงผู้กำเป็นไปหมดแต่หากรักษาได้แค่นี้มันก็ดีที่2-3ตัวมูสาเนี่ยก็กระจายไปจะเท่าไหร่ว่าใครพูดซ้ำซัดซ้ำจริงต้องตื่นกับตื่นจะนิดหน่อยนิดเดียวว่ากันนี่ก็หาทั้งเสียวแล้วก็เปรียบมูตลอดเดี๋ยวว่าคงไปคงมากตัวนี้อีกตัวนึงก็มันตัวร่างก็มึนก็เมาต่างๆตัวนี้เลยจะถึงให้เราอินหน้านับประจักษ์นะเขาเป็นลมสาวลมที่เหนื่อยที่ง่ายอันพันยังติดกันไปงอเงี้ยเป็นไม่รู้ทั้งเดียวพุทธองค์ปัญหาเลย
แต่แล้วบ่ยอมฟังบ่เชื่อเพิ่นก็เลยมาทำลายตัวเองเลยส่วนความดีซึ่งพระพุทธองค์สอนไว้สอนอย่างดีแต่แล้วบ่ยอมทำเพราะว่าใจบ่ชอบแต่ของชอบในทางบ่ดีเลยทำเกินไปฉะนั้นนรกก็ได้แจ้งไว้สำหรับพวกนี้แหละการพ้นจากศาสนาพุทธประวัติก็คือแต่แล้วการกระทำไม่รอดจากท่านอย่างก็เลยคำนึงถึงสิ่งทำเขาคิดเพิ่งรู้ว่าพระพุทธองค์คนนี้เมตตามหากรุณาใหญ่โตขึ้นทั้งที่บางทีน้องเขาตอนเขาคนจะท้องที่หัวยังอยู่ผู้คนก็ปฏิบัติสิ่งทำไปสูงหอดใจแล้วผมมาพอเลยพระพุทธเจ้าทุกองค์ก็มาขึ้นแนะนำสอนเราทั้งโลกทั้งหลายแหละเป็นเมื่อเป็นประโยชน์ของทุกข์น่านับประการทุกข์ในการหาอยู่หากินทุกข์ในโลกให้ใครเช็ดทุกข์สารท่านอย่างแล้วก็มีคนอีกหลายยุโรปคนดีแต่เฮาหังโมคจะตั้งสิบเมาจะเรื่องหาอยู่หากินเมาจะการจะบาปจะกรรมเถิดแล้วบางคนเรื่องเล่านี่ก็เป็นปัญหาสงสารในชีวิตต้นเป็นหน้าของเฮาเนี่ยต้นเป็นอยู่ของเฮาต้นเฮาควรจะเกิดมาได้เป็นมนุษย์อยู่มันของคอยต่างกรรมว่าดียักษ์อะไรพบอะไรชาติแต่ที่ไปให้เกิดเป็นชัดหน้าประกาศเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นคนจะเคยแต่แล้วพอถึงระยะแต่มาบ่เลยแล้วพอมาเป็นคนแล้วมันมีแต่พยายามทำลายตัวเองอยากลบไปทั้งกรรมแต่โน้ย่างนึงมันจะนาตลอดทั้งเวทนาสงสารตัวเองใช่ก็ว่าต้นเท่าจิตเกิดขึ้นมาเป็นท่ารกน้อยโมจะเกิดก็นางเป็นพอยังกินมัดมาจะเห็นมาจะบายเลยพอจะบายในชีวิตไม่จะความอยากอย่างเดียวว่าก็ปากในชีวิตกินมัดก็ยังไม่จะเลยเพราะจะกินต่อกับวันต่อยาเพราะจะยาพิษยาว่าพิษนำไปโดยมากไปเส้นนี้ก็ถึงมาจะเอาทั้งได้จริงๆได้มาทั้งนี้ก็ได้โดยบริธรรมนึกถึงสิ่งทำโลกวันนี้แต่ว่านี่กฎหมายว่าเนื่องหรือว่านี่ศาสนาเนี่ยเราโอ้ยยื่นกันมาเลยถ้ากันที่หน้าบางแง่มูห้องสิ่งทำมันนี่ต้นขาเพียงเลยแค่เดี๋ยวตาก็เลยพอพุทธปฏิบัติสิ่งทำเกิดขึ้นในกายในจิตในใจแล้วโอ้เป็นของนี่ยังอ่ะตัวเฮาน่ะเป็นผู้ที่รู้ว่าสิ่งทำนี่ต้นขาเพียงเลยแค่ว่านี่รสชาติท่านเลยขึ้นใจเขาจะสัมผัสกับสิ่งทำเนื้อตัวอย่างเป็นแค่ขันเป็นพื้นนี่ก็ยังดีขันแค่คิดนี่ก็สงบหรือเป็นสมาธิแค่นี้แต่ว่าเขาคอยเดินก้มสลดทั้งเวทีหรือเรียกว่าเป็นของที่น่าอัศจรรย์ว่าคือว่าจะเป็นไปได้เนื้อผู้ใดดูดดื่มรสของความสงบเพียงแค่นี้โอ้ศาสนาอย่างนี้จริงพระพุทธองค์สอนว่าย่างดีเป็นศาสนาเป็นพระพุทธเจ้าใหญ่กระมงพัดทั้งมือโลกธาตุคนที่น่าใครโคตรรู้หลอกมั้งแม้แต่มือที่พระธรรมขันธ์มาหลายคนน่ะของไม่ก็ดีเพิ่นหาไม่หมดของไม่ดีเพิ่นพยายามแน่ให้เหตุครับแต่คนทั้งหลายแหละก็เชื่อคนตายหินไม่ได้ชื่อสักคนในสัตว์ตัวเล็กขบหรือลังหดคนเคยเกิดเคยตายมาเพราะแห้งเลยคนเคยสั่งมาเพราะแห้งเลยก็บ่ดีสั่งมาจนว่าจะคอยสัตว์ตัวเล็กขบนับเพราะอะไรสั่งก็ดีเพราะจะเห็นผลของก็ดีสั่งหน่อยๆหลายๆหัวยังมั้งสั่งก็บ่ดีแต่หัวจะโทษของก็บ่ดีคนรู้แล้วคนเห็นแล้วเป็นผู้รู้ยิ่งแล้วแต่เห็นจริงเนี่ยเราจะมาสอนแก้ปัญหาสารโลกมนุษย์โลกอยากให้ครอบคลุมตัวเองให้ดีนี่ก็แสดงว่าคนนี้พวกเมตตาสงสารมนุษย์โลกที่เลยแก่ทั้งที่เป็นเจ้าฝ่ามหากษัตริย์ในโสที่เป็นพญาจักรพรรดิที่ว่าที่พันให้เจ็ดวันแค่แล้วก็เอาเสียสละเพื่อไปคนทั่วนี่ซึ่งเราดิจนได้ต้องดิ่งขึ้นมาบอกแก้มนุษย์โลกแต่ว่าสัตว์โลกว่าสนใจก็ใจหรือว่าเสื่อก็จะทำเนื้อท้ายกับใครๆก็ว่าเขาบอกลูกว่าให้กินยาพิษไอ้ญาติเราเจ้านี่ก็ห้องให้สิตายไปเถอะมันกินหันจะตายเรื่องโม่เมื่อโม่จังหวะเลยลักษณะของคนปัจจุบันนี่ก็ทำร่างเดียวกัน
พระพุทธองค์มันห้ามได้แล้วอันนั้นมันบาปอันนี้มันกรรมบ่อยแค่ไหนท่านบ่อยบ่เชื่อเลยนะเขาว่าตายแล้วก็แล้วคือไปเกิดบ่เกิดบ่ได้หรอกไปผู้ว่าตายบ่เกิดนี่ให้สั่งจะบาปจะกรรมเหมาออกไปเลยมันบ่รู้สึกโดนถึงขนาดนั้นแต่สมัยทางพุทธกาลมันจะทรมานเอาหลายหอดอย่างองค์ปริมาณหรือโคตรเนี่ยโคตรคนที่นี่คนเห็นผิดต่างๆนานาคนพยายามสอนหรอกขนาดหน้าคาราชที่ไม่น่ามันไปสอนหรอกอันนี้คนเห็นถูกต้องเป็นธรรมะที่ดีเป็นสงสารคนหนึ่งพบมาโลกถึงนี้คนเห็นผิดในสังคมมันก็ไปสอนหรอกเพื่ออยากให้หัวยักษ์ข้างดีข้างบ่ดีอันนี้สิ่งต่างๆเขาพวกหัวยักษ์มาสร้างบาปพวกเขาเป็นหัวยักษ์แต่ที่เป็นของที่เป็นบุญของหัวยักษ์อยู่แค่ว่าส้วมอยากที่มาพิบังกันห้างบ้องบ่เห็นนะเขาก็เอาไปเป็นเรื่องของที่เป็นบาปเป็นบาปตายจากนี้แล้วผลของสิ่งที่เป็นบาปเป็นทับถมเข้ามาเนี่ยที่เป็นข้อมูลก็เป็นเมื่อไรถึงเป็นมาได้แต่เป็นคนมาสมประกอบถ้ามาได้ก็ว่าเกิดร้อนบุญว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับสิ่งทำเขาแต่หลังจากว่าสิ่งทำเนี่ยมันยิ่งกว่าชีวิตของเขาชีวิตเท่าเนี่ยมันธรรมดาเราเนี่ยนี่ไปร้านมืออะไรมันจะสังขารมันจะแปรปรวนในผลสุดท้ายมันจะแตกรับเป็นธรรมดาของผมของทุกอย่างมันก็ต้องไม่เกิดที่ดับไม่มันก็เห็นมีเกิดถ้าว่าเขาทำหนึ่งมันก็เขาเน่าตายเลยถ้าสั่งๆก็ไม่รู้ว่าอย่างเกิดแต่ตายนักก็เท่าอยู่แล้วอันนี้ที่หลายเนี่ยก็ตายหน่อยก็ตายนั่นก็ตายไปเองมันเป็นธรรมดาของสังขารหรอกแต่ข้อดีว่าดีที่มันคิดเนี่ยมันไม่คิดเกิดตายแล้วมันก็แล้วที่ของข้างนอกแต่ของละเอียดนิ่มนวลมันแก่ที่ไม่ที่แต่ที่นั่นมันน้อมไปให้พบละให้มาให้น้อมไปผลหลายพบหลายชาติอันนี้ว่าสงสารตัวเองนี่เป็นหลักคนเขาข้อพยายามทำจิตใจเกิดความสงบเลยใครเห็นความเป็นหน้าในชีวิตของเขาถึงน้ำตาไหลเลยตื่นขึ้นมาเลยเห็นความอัศจรรย์ไม่เคยของธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าทักเทวาบอกให้ดูกันทั้งนี้สิต้องไปประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นได้คิดได้แก่เดี๋ยวว่าเข้าหูแล้วก็ต้องให้เห็นการเขาจะเห็นเราคือคนหนึ่งเห็นไปหลายเห็นหัดเกิดประโยชน์นั้นก็ทำประโยชน์แปดประโยชน์เข้าท่านมาท่านโทษท่านตีท่านโทษท่านอีกเห็นเลิศหัดเลิศหัดทั้งหมดนี่แหละมันก็ว่าจะได้จะเชื่อว่าหันเรียกว่าผลของการกระทำมันว่าเห็นใจแล้วว่าศีลก็เห็นว่าศีลก็คือไม่เห็นแต่ว่าที่เห็นนี่ก็คือปัญญาเห็นนี่ก็คือมันเป็นตัวจริงเกิดจนคิดใจเขาได้รู้ได้เห็นว่าตื่นหมดโอ้มันมีลักษณะการแบบนี้ที่เราท่าแบบนี้ของคนเหตุคนทำได้เห็นคุณค่าของสิ่งทำมีแต่เรื่องก็คือว่าชีวิตมันก็เป็นของสำคัญเลยมันว่าได้ดูดดื่มว่าได้สัมผัสกับจิตใจของเขาใจเขาก็เป็นผู้เห็นอยู่ธรรมะของพระเจ้าต้องให้ผู้ปฏิบัติเห็นเองมันจะรู้เรียกว่าทั้งคิดที่กูผู้ปฏิบัติเริ่มรู้เองเริ่มเห็นอยู่ผู้บรรลุเริ่มรู้เองนั่นจิตใจเป็นคนเห็นถ้าเห็นนี่เขาจะได้เตือนได้เห็นอันนี้ก็คือที่ว่าแล้วก็แล้วท่านรู้เลยครับเรื่องแบบแล้วว่ามากกว่าผลไม่ได้ที่ไหนมันมีพลาดไม่ได้เลยของมันนี่มันจะรู้น้ำโจของคนเท่านี้ว่าจะปฏิบัติมันเกิดขึ้นมันก็พ่อเลยนี่ก็คือเราพยายามคนขั้วหาอยู่หันเป็นทุกข์รักแข่งแก่ใช้ชีวิตใช้ตัวเองเพื่อให้มันรู้ให้มันเห็นธรรมะกันนั่นโหมันจะมีคนไทยธรรมะของพระพุทธองค์ไม่ได้ว่าเป็นของที่นี่รสชาติหลายยิ่งกว่ารสชาติต่างๆเลยด้วยเป็นของเยอะเลยก็ถูกหลดถูกค่ะถึงทั้งกันนั้นมันในตาคดเกิดเป็นได้จิตใจว่าโอ้ยจิตใจเกิดขึ้นเบิกบานมันมานอนมาขึ้นหรือว่าหิวมากินข้าวจะมาเป็นหนึ่งหรือว่าหิวนั่นเกิดขึ้นอยู่ในหลักทางนั้นเป็นเรียกว่าปีติธรรมทางเขาได้เห็นเนี่ยท่านเขาก็ติดเชื้อ
มาพ้นมาทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงของดีดียิ่งกว่าวัตถุภายนอกดียิ่งกว่าจะถึงเงินท่องหลายร้อยล้านพันล้านแสนเนี่ยของอันนี้มันนี่อยู่ประจำเดี๋ยวดูเดินน้ำเลยอย่ารู้น้ำเลยก็รู้ยิ่งเลยหากเขาเป็นผู้มีเนี่ยเขาเป็นผู้ใดเนี่ยเห็นเนี่ยมันจะดีก็พวกนั้นผู้ยังว่าเห็นก็มาอยู่ตัวเข้าเลยยิ่งจะคือเลยจะหาเห็นแล้วว่าพ่ออะไรก็นี้ก่อนจะไปให้เห็นทำไมผู้ที่จะยึดถือใช้แบบนี้ก็ปล่อยไปตามหน้าที่ตัวเองนี่ในข้าวพุทธทัวไปหมดทั้งโลกหรือเฉพาะประเทศไทยนี่อาหารกันดูดดื่มรสธรรมะแล้วโอ้ยมันก็เลยคนละว่าเลยเราถือยึดไว้ที่เจ้าของนั่นคืออดคือตายยี่ห้อนี้ก็ต้องบริธรรมะถ้ามันเป็นของเลยทุกขเวทนาต่างๆก็คือพวกปวดพวกเมื่อยพวกละพวกหิวแล้วมันอีกขนาดมั้งรสชาติสมุนนั่นคือถึงตายก็ยังว่าอย่างถ้ามันเป็นของเลยตัวที่มุนหากเราได้ดูดื่มเราทำเอาเพราะมันที่เอาได้ฟรีมันอยู่ซื้ออันนี้พระเจ้าปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นสำหรับพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติจริงทำก็เมื่อพุทธะจิตใจของเขาเราเห็นธรรมะถ้าจิตใจว่าเห็นมันง่ายด้วยหรอกนี่คือว่าอยู่บดหนึ่งก็ขึ้นเป็นปากสีไปทั้งโลกเมื่อเห็นเราว่าครบเดียวมันสักจริงเลยก็ต้องเราหลังเพราะเราฆ่าถือเนี่ยมันวานมาโม่หรือว่าวานนึกค่อยๆเลยไม่ก็มีการสักทีขึ้นมาเลยเพราะนี่เป็นเรื่องมันต้องเกิดนี่ท่านว่าผู้คนปฏิบัติแต่ว่าต้องสงบไปก่อนต้องการจะยังไงได้พับเลยสมาธิขันไหนเลยมั้งถ้าญาณมาคนมีพันมีมุ่งเหนือแค่เลยมันจะรู้แหละครับจิตใจมันในคำพันเลยมันจะงดมันบอกด้วยขันหน้าที่เขาหมายเช่นแทนแต่ขันหน้าเขาก็ยังจำเลยแต่ว่ารถเพชรนี่ก็มันรถที่เขาโง่จัดที่หน่อยก็เพชรหน่อยที่ร้ายเพชรหลังที่ว่าที่นี่อันนี้เพชรหน่อยที่ร้ายหัวจังงดแต่ละของผมเชื่อเขาห่อที่ยังตั้งอะไรว่าเป็นของผมเขาก็ที่อะไรอยู่นี่ลักษณะของธรรมะถึงเขาได้ดูดื่มรสชาติของมันแหละเรียนดูดื่มเนี่ยแล้วก็เนื้อถึงมากเลยมันไม่อยู่ในจิตใจอันนี้ในการปฏิบัติธรรมะมันได้ผลยังไงบ่ได้เห็นคุณของธรรมะบ่ได้เห็นผลของธรรมะบ่ได้ดูดื่มรสของธรรมะแล้วบ่เห็นคุณของพระศาสนาว่าก็ว่าไปดีๆเราเรื่องเรื่องนี้เราห้องที่นี่แค่ยังไม่ขึ้นกันเลยเราไปขึ้นเราแค่แต่นักปฏิบัติทางศาสนาต้องปฏิบัติไปทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเอาชีวิตคุณนี้เป็นเดิมพันมันจะได้ทำเกิดขึ้นให้ได้ภายใน